โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำป้ายนั่นเองซึ่งป้ายที่ผมจะมาสอนเนี่ยก็จะเป็นป้ายที่เราสามารถถือได้แล้วก็สามารถเขียนข้อความเพื่อแสดงไปยังบนป้ายที่เราถือนั่นเองซึ่งทุกคนก็น่าจะพอนึกภาพกันออกใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยซึ่งผมก็จะสอนทำตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนั่นเองก็ไม่ยากเลยนะทุกคน รับรองว่าดูคลิปจบทุกคนทำได้แน่นอนโอเคอย่างแรกที่เราต้องมีเนี่ยก็ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าตัวป้ายนั่นเองซึ่งก็ให้ทุกคนนั้นทำการออกแบบป้ายกันก่อนนะผมก็จะเป็นป้ายไม้ธรรมดานะผมก็แล้วแต่ขนาดที่ทุกคนต้องการนะครับผมอืมประมาณนี้แล้วกันเนาะชึบทุกคนอยากให้มันกว้างหรือยาวยังไงก็ปรับเอาที่ทุกคนต้องการเลยนะฮะชึบ หลักๆก็จะมีอยู่2ส่วนแค่นี้นะผมเป็นส่วนถือแล้วก็ส่วนป้ายนั่นเองเราก็มาทำการเปลี่ยนสีให้มันดูง่ายๆขึ้นเนาะดูให้มันเป็นไม้แล้วกันผมจะให้เป็นสีออกเหมือนไม้เลยนะครับก็เปลี่ยน material เป็น wood plank ขอให้สีมันอ่อนกว่านี้ประมาณนี้ก็ได้ก็จะเป็นป้ายของผมนะครับต่อมาให้ทุกคนทำการเปลี่ยนชื่อเจ้าตัวป้ายตรงนี้เนี่ยผมจะให้มันชื่อเป็นทรายนะผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอาเป็นสติ๊กแล้วกันเป็นแท่งไม้จากนั้นเมื่อทุกคนตั้งชื่อให้กับเจ้าป้ายกับเจ้าแท่งแล้วเจ้าแท่งไม้ได้แล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการดูพลิเคทเจ้าสติ๊กหรือแท่งไม้ตัวนี้มา1อันโดยวิธีดูพลิเคทก็คือคอนโทรลแล้วก็ตัวดีก็จะทำการดูพลิเคทมา2อัน1อันนั่นแหละ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่ออันที่เราอ่า copy มาเป็นชื่อว่า handle ที่ใช้ในการถือเป็น part object ที่ใช้ในการถือของเจ้าพวก tool นั่นเองเพราะกรณีที่เราทำเจ้าป้ายเนี่ยเราจะทำเป็น tool นะครับมันก็ต้องเป็น tool อยู่แล้วจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการคุมเจ้าป้ายแล้วก็เจ้า stick แล้วก็ทำการ Ctrl G เพื่อกรุ๊ปเป็นโมเดลนะครับผมยกเว้นเจ้า handle นะครับ handle ไม่ต้องกรุ๊ปจากนั้นก็ทำการไปที่เจ้า handle แล้วก็ปรับ transparency เป็น1นะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เจ้า handle เนี่ยมันเห็นเพราะว่ามันมีเจ้าโมเดลของ stick อยู่แล้วนะผมเป็นไงล่ะจากนั้นให้ทุกคนทำการไปที่เจ้า stick แล้วก็เจ้า sign ก็คือโมเดลป้ายของเรานั่นเองเข้ามาใน properties แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่า cancorize แล้วก็ติ๊กเป็น false เพราะเราไม่ต้องการให้cancorize มันเป็น true นะผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการwell มันเข้าด้วยกันให้มันเชื่อมติดกันนะผมโดยไปที่โมเดลแล้วก็ well ทำการกดเลือกพาร์ทที่เราจะ well ก่อนนะผมก็เลือก stick แล้วก็มากด well พร้อมกับเอาไปเชื่อมกับเจ้าทรายนั่นเองจากนั้นไปที่ handle แล้วก็ well handle เข้ากับทรายเหมือนกันก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนไปที่ workspace นะผมทำการเพิ่มบวกเจ้า tool เข้ามานะผมจากนั้นก็ย้ายโมเดลแล้วก็ handle เข้าไปไว้ใน tool ตอนนี้มันก็จะกลายเป็น tool แล้วนั่นเองต่อมาให้ทุกคนทำการเปลี่ยนชื่อ tool นะผมจะเปลี่ยนเป็นเป็นทรายลาเบลแล้วเนาะแล้วแต่ทุกคนจะเปลี่ยนเลยนะขอเอาอันนี้ออกปึ๊บจากนั้นก็ผมจะทำการเทสดูนะผมว่ามันถือถูกด้านหรือเปล่าแต่น่าจะถูกด้านแล้วนะเห็นไหมที่ว่ามันยังไม่ตกแบบเพราะว่ามันยังเหลือเจ้า handle ที่เป็นอันนี้อยู่แค่คลายถือถูกด้านทุกคนมันก็จะใหญ่ มันก็อันใหญ่ๆหน่อยนะฮะก็ย่อก็ได้ถ้ามันใหญ่เกินชึบจริงๆเจ้า handle เนี่ย can cry มันก็ได้นะให้เป็น for แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องย้ายไปไว้ใน starter packs นะครับเพื่อที่เวลามันเริ่มมาเนี่ยมันจะได้อยู่ในตัวเราเลยแบบนี้โอเคก็พอดีแล้วนะผมมันก็ขนาดไม่ใหญ่เกินไปโอเคถ้าเกิดเราทิ้งเนี่ยมันก็จะตกไปในแมปเลยนะแต่ทิ้งไม่ได้ติดมือโอเคในเมื่อเราได้ป้ายมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการสร้างโมเดล ensure อะไรหมดละไม่ใช่ดิวิวจากนั้นก็เอามันออกมาก่อนนะผมเพราะเราต้องเอามาทำใน workspace เราจะได้เห็นมันนะ
จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่ทูลของเรานะผมไปที่โมเดลแล้วก็ไปที่เจ้าตัวป้ายหรือทรายนั่นเองของผมนะครับจากนั้นทำการบวกเจ้าsurface GUI นะผมจากนั้นเข้าไปบวกเพิ่มใน surface GUI เป็นเจ้าตัว frame โอเคอยู่ตรงนี้เราก็จะได้เฟรมที่โชว์ขึ้นมาบนพาร์ทของเราโดยแสดงผ่านเจ้า surface GUI นั่นเองให้ทุกคนปรับขนาดให้มันเท่ากับเจ้าตัวพาร์ทตรงนี้เลยนะครับผมอย่างแรกที่เราจะปรับก็จะเป็นเจ้าตัวของ angle point ปรับเป็น 0.5 แล้วก็ 0.5 เพื่อที่จะให้ขนาดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแบบนี้เห็นไหมจุดรวมมันก็จะมาอยู่ตรงกลางจากนั้นเลื่อนลงมาไปที่เจ้าตัวของ position เป็น 0.5 0 0.5 แล้วก็0ตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางตำแหน่งของเจ้าทรายแล้วจากนั้นเนี่ยก็ปรับขนาดไซส์ให้มันเต็มเลยเป็น 1,0 แล้วก็ 1,0 ปุ๊บมันก็จะเต็มเจ้าป้ายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจากนั้นให้ทุกคนทำการเพิ่มเจ้า text label เข้ามานะผมก็คือจะเป็นข้อความที่เราจะเขียนแล้วก็แสดงบนป้ายนั่นเองจากนั้นเหมือนเดิมครับปรับขนาดให้มันเต็มเหมือนเจ้าตัวเฟรมเลยแล้วก็ปรับขนาดพวก position ด้วยนะผม0ปุ๊บแล้วก็ angle point 0.5 0.5 ปุ๊บเรียบร้อยเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมในส่วนของ text label มาปรับให้เป็น rich text แล้วก็เป็น text scale ก็คือ text scale มันก็จะขยายย่อขนาดของ text เนี่ยตามสเกลเลยนะผมยิ่งข้อความเยอะมันก็จะย่อลงไปเล็กๆลงประมาณนั้นทุกคนก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ผมโดยตรงที่ฟอนต์เฟซนะผมจะเอาเป็นฟอนต์ของเด้งวันแล้วกันนะครับผมจะใช้ฟอนต์ตัวนี้จากนั้นก็ให้ทุกคนทำการคุมเจ้าตัว text label แล้วก็เจ้าตัวเฟรมคุม2อันนี้แล้วก็เลื่อนเข้าไปข้างบนพร้อมกับไปปรับของ background transparency เป็น1เพื่อเราจะไม่ต้องการให้มันโชว์เจ้าตัวของ background นั่นเองก็จะเห็นแค่ตัวข้อความนะครับจากนั้นให้ทุกคนไปที่เจ้าตัว text แล้วก็ผมจะเปลี่ยนสีของ text เป็นสีขาวแล้วกันนะแล้วแต่ทุกคนต้องการอยากให้เป็นสีอะไรผมว่าเป็นสีขาวแล้วก็ผมจะเปิดเจ้าตัว text stroke color ตัวนี้ผมจะเป็นสโตรกเป็นสีดำมันก็จะเป็นตัวหนังสือแล้วก็มีเส้นขอบสีดำคุมอยู่นั่นเองก็ประมาณนี้เลยเวลาเราเขียนข้อความเข้าไปมันก็จะมาแทนเจ้าตัว text label ตัวนี้ซึ่งทุกคนก็ทุกคนอยากให้คำที่มันเริ่มต้นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะหรืออาจจะไม่ให้มันมีคำจนกว่าเราจะเพิ่มคำเองแบบนี้ก็ได้แต่ผมจะเป็นtext แล้วกันเป็นค่า default ที่เราถือขึ้นมาก็จะเป็นคำว่า text เพื่อรอการใส่ข้อความนั่นเองเรียบร้อยแล้วในส่วนของเจ้าตัว text label บนป้ายต่อมาทุกคนทำการเพิ่มสคริปต์เข้าไปนะครับผมเพิ่มเข้าไปยังเจ้าตัว tool ตรงนี้นั่นเองโดยการบวกแล้วก็เพิ่มสคริปต์เข้าไปสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่ทำงานในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็ขั้นแรกให้ทุกคนประกาศเซอร์วิสก่อนนะผมเราจะประกาศถึงเซอร์วิสเจ้าตัวของ replicated storage นั่นเองเท่ากับเกม get service เราจะเข้าถึงreplicate storage ตรงนี้เพราะว่าเราจะใช้รีโมทในการทำงานนั่นเองให้ทุกคนเข้าไปบวก remote event ในเจ้าตัว replicate storage นะผมทำการ duplicate มา3 remote โดยremote แรกเราจะตั้งชื่อเป็นtext event ก็เป็นevent ที่ทำงานเกี่ยวกับข้อความบนป้ายรีโมทต่อไปเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นshow event ก็คือใช้ในการแสดงเจ้า GUI ในการใส่ข้อความเพื่อแสดงผลบนป้ายนั่นเองอีกตัวก็จะเป็นhide นะผม hide event ก็คือใช้ในการซ่อน GUI เดี๋ยว GUI เราจะมาออกแบบไปพร้อมๆกันอีกทีนะครับตรงนี้จะเป็นโฟลเดอร์ซาวที่ผมเตรียมไว้นะผมก็จะเป็นซาวตอนกดปุ่มแล้วก็ซาวตอน GUI แสดงแล้วก็ซาวถังขยะซึ่งทุกคนก็เตรียมเสียงไว้ด้วยก็ได้นะผมไปหาในเจ้าตัวของ Toolbox แล้วก็ Audio นะผมก็ค้นหาไปว่าเป็น Button Effect อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีเสียงเกี่ยวกับปุ่มเยอะแยะมากมายเลยให้ทุกคนเลือกใช้ผมก็เตรียมมาละ3เสียงก็ประมาณนี้
นี่เป็นเสียงโปเกมอนชัดๆเสียงถังขยะโอเคเดี๋ยวเราจะมาใช้ทีหลังนะผมเมื่อทุกคนประกาศ3รีโมทแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเก็บเป็นโฟลเดอร์แล้วกันเนาะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใน Lipicless Storage แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันเป็นรีโมทเป็นรีโมทไซล์แล้วกันเนาะแล้วก็ทำการวางรีโมทไว้ในโฟลเดอร์รีโมทไซล์ตัวนี้เรียบร้อยกลับไปที่สคริปต์เซิร์ฟเวอร์ของเราเหมือนเดิมเมื่อเราประกาศถึงเจ้าตัว Lipicless Storage แล้วเนี่ยเราก็จะมาประกาศถึงเจ้ารีโมท3ตัวที่เราได้สร้างไว้นะผมก็ประกาศถึงรีโมทแรกผมเป็นTech Event เท่ากับ Lipicless Storage นะผมแล้วก็ Wait for Child เป็นเจ้าตัวรีโมทไซล์คือชื่อโฟลเดอร์ของเรานั่นเองที่เราเก็บรีโมทเอาไว้แล้วก็ Farther Child เจ้า Tech Event ก็ทำการ Copy เลยก็ได้นะครับเปลี่ยนแค่ชื่ออันนี้ก็เป็น Show Event ก็ชื่อ Show Event นี่ก็ High Event ผมจะตั้งชื่อตัวแปรให้มันเหมือนกับชื่อของรีโมทเลยนะครับขออนุญาตทำการเช็คนะครับผม not show or not high event then one remote not found กรณีที่รีโมทใดรีโมท1ไม่เจอมันก็จะทำการวอนบอกว่าไม่เจอรีโมทแบบนี้จากนั้นเมื่อเรามีรีโมทแล้วเนี่ยเราก็ต้องประกาศถึงเจ้าตัวทูลของเรานั่นเองก็คือเจ้าตัวป้ายตรงนี้ก็ให้ทุกคนทำการประกาศถึงทูลก็เขียนกำกับไว้ว่าทูลนะผมแล้วก็ local ทูลเท่ากับ script.parent ไปเลยนะครับผมเพราะว่าสคริปต์ของเราเนี่ยมันอยู่ในเจ้าตัวทูลแล้วก็ประกาศไปว่าทูลก็คือ parent ของสคริปต์นั่นเองก็เช็ค if not tool then one tool not found return โอเคเมื่อมี tool แล้วเนี่ยอีกอย่างก็จะเป็นเจ้าตัวของ text label ที่เราเพิ่มเข้าไปในเจ้าตัวป้ายที่ใช้ในการอัปเดตข้อความตรงนี้นั่นเองก็ประกาศเข้าไปถึงเจ้า text label เลยนะผมเป็น text label local text label เท่ากับเจ้าตัว tool แล้วก็อยู่ในโมเดลอยู่ใน size นะผมแล้วก็เป็นเจ้าตัวของ surface แล้วก็ frame แล้วก็เจ้าตัว text label ก็จะเข้าไปหาเจ้า text label ตรงนี้ที่เก็บไว้ใน surface frame ก็เช็คโดยมันมีหรือไม่มีนะฮะชึบโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วผมต่อไปจะเป็นวิธีในการส่งยิงรีโมทไปให้กับฝั่งclient นั่นเองโดยเงื่อนไขแรกที่เราจะทำการยิงรีโมทไปเนี่ยผมจะให้หน้าต่าง GUI มันโชว์ตอนที่ผู้เล่นนั้นทำการถือเจ้าตัวทูลนี้ขึ้นมาผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปออกแบบเจ้า GUI มาก่อนให้ทุกคนไปที่ starter GUI นะผมทำการกดบวกเจ้าตัว screen GUI ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเพิ่มเป็น size ก็ได้จากนั้นก็บวกเพิ่มเป็นเจ้าตัวของ frame ก็เราก็จะได้เฟรมตัวนี้มาแล้วให้ทำการปรับขนาดนะผมจะปรับให้มันมาอยู่ตรงกลางก่อนนะครับโดยปรับที่ anchor point 0.5 0.5 ปึ๊บแล้วก็ปรับเจ้าตัวของ position เป็น 0.5 0.5 0.5 ปึ๊บไซส์เราก็ต้องมาฟิกเองนะผมจะให้มันเป็นแบบกรอบข้อความนะผมซึ่งมันก็จะมีขนาดประมาณแป๊บนึงนะทุกคนต้องเอาสักประมาณ600เยอะไปไหมประมาณนี้ก็ได้นะจากนั้นก็อาจจะทำการปรับให้มันลงมาต่ำอีกสักนิดนะผมประมาณสัก65โอเคประมาณนี้ก็ได้หลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มเจ้าตัวของ text box นะผมก็คือเป็นกล่องข้อความที่ใส่ข้อความได้นั่นเองเราก็จะพิมพ์ข้อความที่เราต้องการแสดงเข้าไปยัง text box ตัวนี้นั่นเองก็ปรับให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะครับก็จะปรับของ anchor point เหมือนเดิมเลย 0.5 แล้วก็ position แบบนี้ก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับก็ปรับให้ขนาดมันใหญ่เท่ากับเจ้าตัวเฟรมเลยก็ได้นะผมแต่ไม่ต้องใหญ่เท่านะผมจะเอาเป็นประมาณสัก
500หรือเปล่าปึ๊บอือฮึก็ให้ทุกคนทำการเปลี่ยนสไตล์ของเฟรมก่อนผมหรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้เราจะได้เห็นเจ้าตัว text box ชัดนะผมจะเปลี่ยนจากสไตล์แล้วกันเนาะไปที่เฟรมผมแล้วก็ property ของเฟรมหาคำว่าสไตล์ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสไตล์ของ Roblox เราเห็นไหมก็จะเป็นเฟรมสไตล์แบบนี้เลยก็มี radius อะไรมาให้เรียบร้อยก็ดูดีหรือเปล่าทุกคนก็เลือกได้ที่ทุกคนต้องการเล่นผมมีเยอะอยู่พอสมควรนะสไตล์ชิป shadow เอาเหมือนเดิมนี่แหละเดี๋ยวโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเจ้าตัว text box ชัดขึ้นแล้วนะผมก็ให้ทำการเปลี่ยนสไตล์ของ text box ก็ได้โดยที่ผมจะเปลี่ยนสไตล์ไปไหนละหรือไม่มีโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการขยับเจ้า text box มาฝั่งซ้ายตรงนี้นะผมโดยขยับจาก position ตรงนี้ลดไปสัก4-5โอเคประมาณนี้เพราะทำไมผมถึงต้องขยับมันหรอเพราะว่าผมจะทำการเพิ่มปุ่มในการลบข้อความไว้ตรงนี้เพื่อที่เวลาเราพิมพ์ข้อความเนี่ยเราจะได้กดลบตรงนี้ไวๆเลยไม่ต้องมาเป็นแบบพิมพ์แล้วก็กดลบแบบนี้มันจะนานนะผมซึ่งผมก็จะเพิ่มปุ่มเข้ามาให้ผมโดยบวกเจ้าimage button เป็นอะไรล่ะ image button ตัวนี้เพิ่ม image button เข้ามาทำการปรับขนาดให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะผมชิป position 0แล้วก็ทำการปรับขนาดไซส์ให้มันเล็กลงมานะครับผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันชิปเล็กไปแฮะสัก50แล้วกันเนาะปึ๊บแล้วก็นี่เป็น55แล้วก็ย้ายมันไปอย่างตรงท้ายๆตรงนี้ที่เราทำการเว้นระยะช่องให้นะครับโดยปรับที่ position เพิ่มจาก5เป็น9 95925เนาะปึ๊บก็เท่าไหร่ดีผมต้องการให้มันเหลือระยะห่างตรงเนี้ยกับตรงนี้เท่ากันนะผมซึ่งประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะทุกคนก็ขออนุญาตปรับเจ้าเฟรมให้มันขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงตรงนี้สักครู่นะทุกคนposition เหรอเอาเป็นสัก45แล้วกันเอ้ยไม่ใช่ผิดอัน sorry เป็นเจ้า text box สิ45โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในระยะเฟรมที่เท่าๆกันแล้วนะครับจากนั้นผมจะไปทำการเลือกรูปให้กับเจ้าตัวของ image button ตรงนี้นะผมโดยรูปที่ผมจะใช้จะเป็นรูปถังขยะนั่นเองให้ทุกคนไปหารูปใน toolbox แล้วก็ image ได้เลยผมจะค้นหาว่า trash ต้องการรูปถังขยะนะฮะเอาเป็นรูปนี้ก็ได้ก็ทำมันคลิกขวาเข้าไปแล้วก็ copy access id นะผมจากนั้นก็เอาไปใส่ใน image button ใน property เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอกับเจ้าตัว image ตรงนี้ก็เห็น URL นะผมก็ทำการใส่ access id ที่เรา copy มาเห็นไหมภาพก็จะขึ้นมาในปุ่มของเราแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนสไตล์ให้กับมันนะผมตรงสไตล์ตรงนี้ผมจะเป็นสีแดงได้ปะแบบนี้นี่คือปุ่มถังขยะของผมที่ใช้ในการลบข้อความพอกดปุ๊บข้อความนี้ก็จะถูกลบนั่นเองโอเคเมื่อเราได้ปุ่มถังขยะตรงนี้แล้วเราก็จะมาเพิ่มปุ่มต่อไปทำการบวกเข้ามาในเฟรมเหมือนเดิมเป็นเจ้าตัวของtext button ปุ๊บจากนั้นก็ทำการย้ายเจ้าตัว text button ตรงนี้ไปไว้ข้างล่างช่วงตรงนี้นะผมซึ่งผมก็จะให้มันเป็นคำว่าshow แล้วก็ทำการปรับไซส์ของมันก่อนนะผมให้มันเล็กๆออกมากว่านี้สัก100แล้วก็นี่สักประมาณ50ใช่ดิตัวนี้30เล็กไปหรือเปล่า35ปึ๊บโอเคน่าจะได้เดี๋ยวค่อยไปปรับเพิ่มนะครับ
ก็ย้ายมันลงไปข้างล่างก่อนผมโดยผมจะจัดให้มันอยู่ตรงกลางก่อนครับแล้วก็ปรับพวก angle point อะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วก็ปรับให้มันไปอยู่ข้างล่างโดยกำหนดตรงนี้แขน y เอาสักประมาณ9 95น่าจะพอดีต้องเป็น1เลยนะฮะปุ๊บชุบอุ้ย โอเคประมาณนี้ 1.5 นะครับผมแล้วก็จะขยับให้มันไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับโดยกำหนดตัวนี้ให้มันลดลงไปประมาณสักสัก35แล้วกันปุ๊บโอเคผมจะเปลี่ยนคำในข้อความนี้เปลี่ยนแล้วนี่นะขออนุญาตปรับไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับน่าจะเล็กไปอันนี้ก็เป็นสัก120 โอเคประมาณนี้เลยก็เป็นปุ่มคำว่าโชว์เมื่อเรากดปุ่มตรงนี้เนี่ยสมมติว่าเราพิมพ์ข้อความไปว่าอะไรก็ได้แล้วผมกดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเอาข้อความตรงนี้ไปโชว์ไว้บนป้ายของเรานั่นเองก็ให้ทำการเปลี่ยนชื่อเจ้าตัวปุ่มตัวนี้เป็น show button ครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็น trash button ก็คือปุ่มถังขยะนั่นเองอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น text box นี่แหละจากนั้นก็ copy มาอีกปุ่มนึงแล้วก็เปลี่ยนจากชื่อว่า show button เป็นdelete button ก็คือปุ่มในการลบนั่นเองเราใช้ในการลบข้อความที่แสดงอยู่บนป้ายนะครับก็ทำการย้ายมันไปอยู่ฝั่งขวาตรงกันข้ามกับปุ่มโชว์นั่นเองโดยปรับตรงนี้ไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้สัก6มันพอดีกันหรือเปล่าชุบน่าจะได้แล้วนะผมระยะพอดีละมั้งก็ทำการปรับในส่วนของ text ของปุ่มโชว์ก่อนนะครับผมจะปรับฟอนต์ผมจะใช้เป็นฟอนต์ของ Denk 1หมดเลยนะปรับ text scale ติ๊กเป็น true ด้วยเห็นไหมข้อความก็จะใหญ่ขึ้นมาเต็มสเกลของมันพร้อมกับผมจะปรับสโตรกนะผมให้มันเป็นสีขาวนะครับแล้วก็สโตรกเนี่ยผมเอาเป็นสีดำแล้วกันปึ๊บตัวหนังสือผมจะใช้เป็นสีขาวแล้วก็เจ้าตัวพื้นหลังของปุ่มเนี่ยผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับผมเพราะว่าเป็นปุ่มที่ใช้ในการโชว์แบบนี้ก็จะเป็นสีเขียวเส้นสโตรกยังไม่ได้เปิดต้องเป็น0ก็จะเป็นปุ่มที่เขียนคำว่าโชว์แบบนี้เลยส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม delete แล้วก็ปรับให้มันเหมือนกับเจ้าตัวปุ่มโชว์นะครับผมฟอนต์เดียวกันแล้วก็ text scale สโตรกก็เป็นสีดำส่วนตัวหนังสือก็สีขาวเหมือนกันนะฮะเราจะเปลี่ยนแค่สีของแบ็กกราวด์ให้มันดูแยกออกว่าอันนี้เป็นปุ่มลบอันนี้ปุ่มโชว์ก็แดงกับเขียวประมาณนี้โอเคนี่ก็เป็นปุ่ม delete นี่ปุ่ม delete อันนี้ปุ่มโชว์โอเคจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนตกแต่งมันนิดหน่อยนะผมถ้าเกิดมันไม่ค่อยสวยใช่ป่ะมันมีแบบเหลี่ยมๆตรงนี้ใช่ป่ะถ้าทุกคนไม่ต้องการเหลี่ยมๆเนี่ยบางคนก็ไปที่เจ้าตัวของ show button ก่อนก็ได้ทำการบวกพิมพ์ไปว่า UI corner เพิ่มเข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันก็จะทำให้เหลี่ยมของปุ่มเนี่ยมันหายไปก็จะมี radius เพิ่มเข้ามาก็ทำให้ปุ่มนั้นสวยขึ้นจากนั้นก็ copy เอาไปวางในเจ้าdelete ตรงนี้ด้วยก็ได้ตัวนี้ไม่ต้องละตัวนี้เราปรับตรงสไตล์ไปละโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราลืมปรับเจ้าตัว text box นะครับผมอาจจะตกแต่ง text box โดยเพิ่มอันนี้เข้าไปเห็นไหมก็จะสวยขึ้นมาเลยนะจากนั้นก็ไปที่ text box นะผมทำการปรับ text scale ให้กับมันถ้าเกิดเราไม่ปรับ text scale เนี่ยเห็นไหมข้อความที่เราพิมพ์เนี่ยมันจะตัวเล็กมากเลยถ้าเราปรับเป็นtext scale ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาตามสเกลเลยนั่นเองrich text ด้วยก็ได้จากนั้นก็ไปที่ฟอนต์ผมก็ใช้เป็นเหมือนเดิม Denk 1จะเป็นฟอนต์แบบนี้เลยแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปตามที่เราต้องการนะครับผมโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าในส่วนของกล่องข้อความ text box ตรงเนี้ยก็ตกแต่งได้นะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะตกแต่งเลยซึ่งผมน่าจะ
ไม่ตกแต่งอะไรแล้วนะโอเคประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว GUI ในการเขียนข้อความของเราขึ้นไปบนป้ายตรงนี้นั่นเองแล้วก็พอถือเจ้าป้ายปุ๊บ GUI ตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาซึ่งผมก็จะควบคุมการทำงานของ GUI เนี่ยโดยการปิดเปิดเจ้าเฟรมเลยนะครับผมก็ปิด visible ของเฟรมไว้ก่อนมันก็จะไม่เห็นโอเคเรียบร้อยแล้วไปในส่วนนี้เลยเงื่อนไขแรกที่เราจะทำกับเจ้าตัวทูลเนี่ยก็คือเมื่อผู้เล่นนั้นหยิบทูลขึ้นมาถือนะผมก็คือเป็นทูลเป็นทูล equipped นะผมก็คือเมื่อผู้เล่นนั้นทำการใช้ทูลหรือหยิบทูลขึ้นมาก็เป็น tool equipped connect กับฟังก์ชันก็จะให้ทำการยิงรีโมทเจ้าโชว์อีเวนต์นี่นะผมโดยก่อนที่เราจะยิงเนี่ยเราต้องเก็ตค่าเพลเยอร์ก่อนผมเพราะว่าเราจะยิงรีโมทไปให้กับเพลเยอร์เราก็ต้องกำหนดเพลเยอร์ที่จะยิงรีโมทตัวนี้ไปให้นั่นเองซึ่งเราจะเก็ตจากคาแรคเตอร์ของผู้เล่นที่ถือทูลนั่นเองอาจจะหาว่าคาแรคเตอร์ local character นะผมเขียนผิดเท่ากับ tool parent คือประกาศถึง character ก็คือผู้เล่นที่ถือ tool นั่นเองก็คือผู้เล่นที่เป็น parent ของ tool จากนั้นเมื่อมี character เลยเนี่ยเราก็จะทำการ get player จาก character ประกาศว่า player เท่ากับ game player ก็ทำการ get player from character ก็เป็น character นั่นเองก็คือ get player จาก game player ก็คืออ้างอิงจาก argument player ตรงนี้โดย get จาก character ผู้เล่นที่ถือ tool นั่นเองโอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำการไฟล์ remote show GUI ตัวนี้เขียนกำกับว่าget player นะฮะก็เช็คด้วยว่ามันมี character หรือไม่มีหรือเปล่าthen warn character not false ก็ return n ไปนะครับcopy มาเลยก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็นี่ก็เป็น player ชึบจากนั้นก็มาทำการยิงรีโมทไปผมเป็นเจ้าตัวของ show event แล้วก็ไฟล์ไปให้ไฟล์ไปให้ client นะผมก็คือไฟล์ client ตรงนี้โดยไฟล์ client เนี่ยเราก็ต้องระบุผู้เล่นที่เราจะยิงรีโมทตัวนี้ไปด้วยในที่นี้ก็คือ player ตัวนี้ที่เราทำการ get player จาก character ตัวนี้นั่นเองซึ่งก็จะเป็น player ที่ทำการถือ tool อยู่นั่นเองก็ยิงเจ้าตัว remote show event ไปให้ player ที่ถือ tool ไปยังฝั่งของ client นั่นเองแล้วก็จะเช็คได้ว่าทุกคนก็อาจจะเพิ่มเข้าไปว่า print tool parent ก็ได้เราจะมาดูกันว่า parent ของ tool คืออะไรก็จะคือ character นั่นแหละแล้วก็อาจจะเช็คไปได้ว่า print file remote to ก็เป็น player name โอเคประมาณนี้มาเรามาเช็คกันว่าเมื่อเราถือ equip หยิบ tool ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะแสดงอะไรบ้างทูลผมหายไปนะอ๋อมันหลุดแมปไปละ ก็ทำการเอาไปเก็บไว้ใน starter pack ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ปรับอะไรจากมันละเรียบร้อยหมดละมาสังเกตในหน้าต่างของ output เมื่อผมถือขึ้นมาปึ๊บมันก็จะประกาศชื่อผม momolosmos แล้วก็ไฟล์ remote to momolosmos นั่นเองก็คือตัวนี้เป็นทำการยิงรีโมทให้กับ player ที่ get มาก็คือ player คนนี้ก็คือยิงให้กับผมส่วนพินตรงเนี้ยผมก็ให้ดูว่า parent ของ tool เนี่ยก็คือ tool เนี่ยมันอยู่ในตัวของผมไงมันก็เลยเป็น child แล้วผมก็เป็น parent ของ tool แล้วก็จะสามารถดูได้ที่ workspace แล้วก็ตัวเรานะผมจะสังเกตได้ว่า tool เนี่ยมันอยู่ในตัวเรานะผมแล้วก็มาดูใน parent ของ tool เนี่ยมันก็เป็นชื่อผม momolosmos เพราะมันอยู่ในตัวผมนั่นเองแต่ถ้าเกิดเราเก็บ tool ในกระเป๋าเนี่ยปุ๊บมันจะไม่ได้อยู่ในตัวผมแล้วนะครับมันจะไปอยู่ในที่ player แล้วก็ในกระเป๋าผมนั่นเองซึ่ง parent ของมันเมื่อเราเก็บเนี่ยมันจะไปอยู่ในbackpack ของผมแทนนั่นเองโอเคตอนนี้ก็ถือว่าเงื่อนไขในการโชว์ GUI ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเมื่อทำการหยิบเจ้าตัวป้ายขึ้นมาก็ทำการเปิด GUI นะครับผมแต่เรามาทำในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ให้เสร็จก่อนนะ
ตัวนี้คือส่วนของ equip เนี่ยยิงได้เรียบร้อยแล้ว get player ได้ถูกต้องต่อไปในส่วนของ unequip ก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการเก็บทูนก็คือเก็บป้ายไว้ในกระเป๋านั่นเองก็คือไม่ถือแล้วก็ทำการยิงเจ้าตัวของ high event ก็คือทำการซ่อน GUI นั่นเองก็กำหนดไว้ว่าทูนเป็น unequipped นะครับผมก็ tool unequipped ก็ทำการ connect กับ function แล้วก็เช็คเหมือนเดิมว่าประกาศดูว่าparent ของ tool ตอนที่มันเก็บเนี่ยมันคืออะไรก็เป็นกระเป๋าอยู่แล้วแล้วก็อาจจะค้นหาไปว่าbackpack ประกาศถึงกระเป๋าก่อนนะผมเท่ากับlocal backpack เท่ากับเป็น tool parent จากนั้นเนี่ยเมื่อมันtool parent เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นกระเป๋าแล้วก็จะหาตัวผู้เล่นจากกระเป๋าอีกทีก็คือเป็นตัวผู้เล่นที่เป็นเจ้าของกระเป๋านั่นเองมันก็จะแตกต่างจากการที่เราเก็ตจาก tool equip นะผมเพราะว่าตอนที่มัน equip เนี่ยมันจะอยู่ในมือแต่เมื่อเก็บแล้วมันไม่ได้อยู่ในมือมันอยู่ในกระเป๋าของเราแทนนั่นเองโดยเราก็จะหาplayer นะผมจากกระเป๋าโดย local player เท่ากับ backpack parent เลยนั่นเองก็ทำการเช็คด้วยนะครับว่ามันเจอหรือไม่เจอตัวแปรที่เราประกาศก็เป็น backpack แล้วก็ player โอเคจากนั้นเนี่ยก็ทำการยิงเจ้าตัวรีโมทไปนะผมไฟล์รีโมท high GUI นะผมก็เป็น high event ไฟล์ไปให้ client โดยระบุ client คนนั้นก็คือ player ที่เราทำการอ้างอิงมาจากเจ้าตัว parent ของกระเป๋านั่นเองแล้วก็มาเช็คอีกด้วยว่ายิงไม่ให้ใครโอเคน่าจะเรียบร้อยทุกคนคนเช็คด้วยก็ได้ผมตัวอย่างให้ทุกคนจะได้เข้าใจเราจะมาประกาศตรงนี้เมื่อเราหากระเป๋าปุ๊บเราก็จะประกาศว่ากระเป๋านั้นมันคืออะไรกันแน่เพื่อเช็คดูว่าค่าที่เราประกาศนั้นมันถูกต้องหรือเปล่ามาเงื่อนไขนี้ก็จะทำงานเมื่อเราทำการเก็บทูลอันนี้เป็นตอนเราหยิบขึ้นมามันก็จะเราเป็น parent ของทูลแล้วก็ยิงไปให้เราแต่เมื่อเราเก็บปุ๊บขยายแป๊บนึงทุกคนจะสังเกตได้ว่าเนี่ย parent แรกของทูลเนี่ยมันคือ backpack ไหมบรรทัดแรกเนี่ยมันคือ backpack แล้วก็อันที่2ที่เราประกาศ backpack เท่ากับทูลกับ parent ก็คือเหมือนอันนี้เลยก็คือเราประกาศถึง backpack นั่นเองจากนั้นเราก็ประกาศถึงbackpack parent ก็จะเป็นตัวผมก็คือ momolos นั่นเองก็จะถูกเก็บในตัวแปรของ player ตรงนี้โดยที่เราประกาศจาก backpack parent ก็คือเป็น parent ของกระเป๋าก็คือตัวผมนั่นเองก็คือตัวผมเนี่ยเป็น parent ของกระเป๋าใน backpack ตัวนี้เห็นไหมดู parent ของ backpack ก็คือ momolos mouse ก็คือตัวผมเราก็อ้างอิงไปเลยว่า player ก็คือ parent ของ backpack นั่นเองจากนั้นเราก็มาทำการยิง remote high event เนี่ยไปให้กับ player ที่เราทำการอิงมาจาก backpack parent ก็จะเป็นตัวผมเลยเห็นไหมไฟล์ remote to momolos ประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วในส่วนของequip กับ unequip equip กับ unequip โอเคเมื่อมันทำงานได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ปิดเจ้าพวกปริ้นไปเลยก็ได้นะผมเพราะว่าผมใส่มาเพื่ออธิบายให้เข้าใจเฉยๆก็ทำการปิดโดยที่จะลบก็ได้หรือจะทำการขีดทับไว้ก็ได้โดยให้ทุกคนทำการกดคุมคำที่ปริ้นแล้วก็กด replex นะผมก็จะขึ้นมาแบบนี้มันก็จะคุมคำว่าปริ้นทุกคำแล้วก็แค่มาใส่คำที่จะใส่แทนก็จะเป็นคำว่าปริ้นปึ๊บปริ้นกดตัวนี้เพื่อใส่ให้กับทุกตัวเรียบร้อยตอนนี้ปริ้นของเราก็ถูกอันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่ทำการ output นั่นเองโอเคมาต่อไปเรามาทำในส่วนของclient เลยนะครับผมเราจะทำการเพิ่ม local script ไปยังเจ้าตัว skin GUI side ในส่วนของ starter GUI ตรงนี้นะผมทำการเพิ่มเจ้าตัวของ local script เข้ามาเปลี่ยนชื่อให้มันเป็น client นะผมเพราะว่าทำงานในฝั่งของ client นั่นเองก็มี server ก็มี client อย่างแรกที่เราจะประกาศถึงก็คือ player ก็คือ client ที่ทำการรันเจ้าตัว script หรือว่า client ที่เป็นเจ้าของเจ้า local script ตัวนี้นั่นเองโดยประกาศได้ว่า player เท่ากับgame player local script ก็คือเป็น client ที่ทำการรันเจ้า script ตรงนี้อยู่นั่นเองอย่างที่บอกไปนะผม
local script หรือ starter GUI เนี่ยก็จะมีเป็นของแต่ละคนเลยนั่นเองแยกกันตาม client ก็ผมจะเช็คด้วยนะผมรอ client โหลดนะผมก็ใช้ repeat until ใส่ tag wait ให้มันรอสักเฟรมหนึ่งก็จะทำรอจนกว่าจะมี player หรือplayer selector ก็คือรอจนกว่า player แล้วก็ selector ของ player โหลดแล้วนั่นเองก็ในส่วนแรกที่จะมาประกาศก็จะเป็น service เหมือนเดิมให้ทุกคนทำการก๊อปมาเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราใช้service เหมือนกันรีโมทเหมือนกันโอเคก็ก๊อปมาเลยก็ได้ปึ๊บโอเคก็ประกาศถึงเจ้ารีโมทที่เราเก็บไว้ใน duplicate storage นะครับผมจากนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราต้องมาประกาศถึงเจ้าพวกObject ย่อยที่อยู่ในเฟรมทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเฟรมก่อนนะเนี่ยเราต้องมาประกาศถึงเจ้าปุ่มถังขยะแล้วก็ text box แล้วก็อันนี้ทุกอย่างเลยโอเคอย่างแรกที่จะประกาศก็คือเจ้าตัวเฟรมนั่นเอง GUI ผมจะตั้งชื่อเป็น GUI Object แล้วกันเนาะอย่างแรกก็เป็น frame frame GUI เท่ากับลืมไปอย่างทุกคน มันอยู่ใน player GUI นะทุกคนเราต้องประกาศถึง player GUI ก่อน player GUI local player GUI เท่ากับ player ก็คือ player ที่เป็น client แล้วก็ wait for child เป็น player GUI นั่นเองก็คือเป็น GUI ของแต่ละคนแต่ละ client ก็เช็คไปว่าเจอ GUI ไหมถ้าไม่เจอ GUI ก็ทำการแจ้งเตือนว่าplayer GUI not found ก็ return n ออกไปประมาณนี้นะทุกคนเราก็จะมาอ้างอิงถึงเจ้า frame GUI ที่อยู่ใน player GUI เนี่ยของแต่ละผู้เล่นจากตรงนี้นั่นเองก็อ้างอิงไปว่าเท่ากับ player GUI แล้วก็ทำการ wait for child ก็จะเป็นเจ้าตัว screen GUI size ตัวนี้ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็ทำการ for child เจ้าตัว frame ตรงนี้นั่นเองก็เป็นเฟรมที่เก็บเจ้าพวกปุ่มต่างๆเอาไว้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็จะประกาศถึงเจ้าเฟรมของเจ้าพวกปุ่มได้แล้วจากนั้นมาในส่วนปุ่มย่อยก็คือbutton แล้วก็เป็น text box นี้บัตทอนแรกที่เราจะประกาศก็จะเป็นเจ้าตัวของ show button ก็คือปุ่มที่ใช้ในการโชว์ข้อความนั่นเองก็เป็นframe GUI ผมแล้วก็ทำการ wait for child ก็ก๊อปชื่อมาเลยก็ได้นะครับผมshow button กลัวจะเขียนผิดนะผมก๊อปชื่อมาเลยแล้วกันน่าจะถูกนะไม่ถูกก็จะขึ้น error เดี๋ยวมาแก้กันก็ copy มาเลยอันต่อไปก็เป็นdelete button ก็คือปุ่มที่ใช้ในการลบข้อความนั่นเองก็ก๊อปมาเลยเพื่อความถูกต้องแม่นยำปุ่มสุดท้ายก็เป็น trash button ก็คือปุ่มถังขยะในการลบข้อความที่อยู่ใน text box นั่นเองเรียบร้อยต่อไปก็ text box นะผมเป็น local text box เท่ากับ frame GUI แล้วก็ทำการ wait for child เจ้าตัวของ text box นั่นเองโอเคเรียบร้อยแล้วก็ประกาศถึงปุ่มย่อยใน GUI นี้ครบทุกปุ่มแล้วนะครับจากนั้นก็มาในส่วนของการทำงานกับรีโมทเลยก็คือเป็นการรับค่ารีโมทที่ยิงมาจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นั่นเองโดยอย่างแรกที่เราจะรับค่าก็คือรับค่าเจ้ารีโมทโชว์อีเวนต์ที่ถูกยิงมาก่อนโดยประกาศถึงรีโมทนะผมก็เป็นโชว์อีเวนต์นี้ก็เป็นเจ้าตัวของโชว์อีเวนต์นะผม on client event connect ไม่ใช่ฟังก์ชันปึ๊บก็คือเมื่อถูกยิงจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยมีการยิงรีโมทมาก็จะมา connect กับ show event on client event ตรงนี้นั่นเองแต่ถ้าเกิดเรายิงจาก client ไปเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็จะรับเป็นon server event นั่นเองนะครับเมื่อมีการยิงรีโมทมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการโชว์เจ้าเฟรมตรงนี้นะครับผมก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการถือเจ้าตัวทูลขึ้นมาก็จะทำการยิงรีโมทโชว์อีเวนต์แล้วก็มา connect กับเงื่อนไขตัวนี้ก็จะทำการโชว์เจ้า frame GUI visible visible เท่ากับ true นั่นเองก็เขียนไปว่าshow GUI show frame นะผม
โอเคอีกอย่างที่ลืมประกาศนะครับผมลืมประกาศเจ้าตัวซาวนะผมก็คือเสียงที่เราเตรียมมานั่นเองก็ทุกคนทำการย้ายเสียงมาไว้ในเจ้าตัวของ Skin GUI เลยนะครับผมโอเคก็มาวางใน GUI แบบนี้เสียงพวกนี้เนี่ยเมื่อเราทำการเล่นเนี่ยมันจะมีแค่ตัวของคลเอนแต่ละคนที่ได้ยินเท่านั้นตัวอย่างเช่นผมอยู่ในเซิร์ฟกับเพื่อนใช่ปะถ้าผมเล่นเสียงที่อยู่ใน Player GUI ของผมเนี่ยก็จะมีแค่ตัวผมที่ได้ยินเพื่อนเราก็จะไม่ได้ยินนะครับก็คือมันอยู่ในคลเอนของแต่ละคนนั่นเองนอกจากจะเป็นในเซิร์ฟเวอร์ถึงจะได้ยินทุกคนนะครับก็มาประกาศถึงในพวกของซาวกันนะครับก็เอาไว้ตรงข้างล่างนี้ก็ได้ซาวก็เป็น local sound GUI เนาะ sound GUI เท่ากับ script.parent sound GUI ได้เลยเพราะว่ามันอยู่กับเจ้าพวก script เนี่ยเราก็หาจาก script.parent ได้เลยมันมี sound GUI แล้วเนี่ยก็หาเจ้า sound อะไรอีกอะ sound button แล้วก็เป็น sound trash คือเสียงถังขยะเมื่อทำการลบข้อความนั่นเอง button sound trash โอเคหลังจากนั้นขออนุญาตทำการเช็คก่อนละกันจริงไม่ต้องเช็คก็ได้นะแต่ผมแบบเพื่อความแบบแน่นอนของผมผมเลยต้องเช็คโอเคจริงตัวนี้ไม่ต้องเช็คก็ได้ถ้าเกิดมันอันนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมาคลิปมันจะยาวเกินมาต่อไปก็เป็นเมื่อมีโชว์อีเวนต์แล้วก็เป็นไฮอีเวนต์นะก็คือเมื่อผู้เล่นทำการซ่อนทุนก็ยิงเจ้าตัว High Event มาเป็น on client event ก็ connect function ก็เป็นการ high เจ้าตัว frame GUI นั่นเองก็เป็น frame GUI dot visible เท่ากับ false อย่าลืมนะครับผมเราประกาศเสียงมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้เสียงนะครับโดยเสียงของพวก GUI ผมจะใช้เป็น sound GUI ตัวนี้ก็มาเช็คกันว่าif ก็ทำการ play พอ play ปุ๊บก็ปิดอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นโชว์ซ่อนดิกรอบตัวนี้มาวางแทนเจ้าตัวตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยนะว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าก็คือเมื่อผมถือทูลขึ้นมาเนี่ยสวัสดีทุกคนผมลืมปิด GUI ก่อนนะลืมปิดเจ้าเฟรมเพราะค่าเริ่มต้นมันต้องถูกซ่อนก่อนโอเค sorry มาเมื่อเราถือทูลเนี่ยมันต้องโชว์ GUI ขึ้นมานะผมแล้วก็เล่นเสียงครับผมรอเสียงโหลดสักแป๊บนะผมมา1 2 3ปุ๊บเห็นไหมก็จะโชว์ GUI ขึ้นมาแล้วพอผมเก็บปุ๊บซ่อนโชว์ซ่อนโชว์ซ่อนแบบนี้เลยโอเคเราก็สามารถพิมพ์ข้อความแล้วก็จะโชว์ก็ขึ้นไปจะลบข้อความลบในนี้ก็ได้รู้สึกว่าเหมือนมันจะลงมาใกล้เกินหรือเปล่าอ๋อไม่ใกล้เนาะน่าจะเป็นมุมมองของ Roblox Studio ด้วยแหละมันอาจจะดูแคบๆโอเคมาในเมื่อที่เราทำการโชว์แล้วก็ซ่อนได้แล้วเนี่ยเงื่อนไขต่อไปที่เราจะทำก็คือจะพวกอัปเดตข้อความลบข้อความนั่นเองมีโชว์มีซ่อนปุ่มแรกที่จะทำขออนุญาตเปิดขึ้นมาอีกครั้งปุ่มแรกที่จะทำก็คือปุ่มลบถังขยะก่อนเนาะก็คือทำการลบข้อความที่อยู่ใน text box ตัวนี้นั่นเองโดยการที่เราจะลบก็คือเป็น delete text in text box ประมาณนี้ก็ได้ก็เป็นเจ้าตัวประกาศถึงเจ้าตัวtrash button dot mouse button 1 คลิกmouse button 1 คลิกแบบนี้นะครับก็ทำการconnect กับฟังก์ชันอย่างนี้ก็มาเช็คดูว่ามันทำงานได้ไหมผมก็จะให้มันเป็นคำว่าคลิกแบบนี้แล้วกันเมื่อผมกดแล้วมันก็จะปริ้นออกมาทาง output ว่าคลิกมาเทสดูมันใช้งานได้ไหมโอเคมันขึ้นนะผมก็คือใช้งานได้ละในเมื่อที่มันใช้งานได้แล้วเนี่ยเราก็มาทำการกำหนดเงื่อนไขเลยนั่นเองโดยให้มันลบข้อความที่อยู่ใน text box ก็อาจจะเป็นอย่าลืมเรามีเสียงต้องประกาศถึงเสียงก่อนเช็คว่าถ้าเกิดมี
sound trash เอ้าลืมเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนแล้วนี่if sound trash เอ้าโอเค then sound ผมเขียนผิดหัวจะปวดตัวโอหายขอโทษทุกคนปึ๊บก็ให้ทำเล่นเสียงขยะแล้วก็ทำการลบข้อความไปโดยการลบเราก็จะกำหนดให้ textbox text เท่ากับนี้ก็จะกลายทำให้ข้อความที่อยู่ใน text ของ textbox เนี่ยกลายเป็นข้อความว่างเปล่าแบบนี้ก็ไปเช็คดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะทำการ play แล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้พอเรากดลบปุ๊บเห็นไหมก็มีเสียงถังขยะเป็นเมื่อเราพิมพ์สวัสดีอะไรแบบไม่ต้องการแล้วไม่อยากมาลบทีละตัวหรืออย่างนี้มันอาจจะช้าก็แบบปุ๊บลบอันนี้เลยแบบนี้โอเคมันก็จะเร็วกว่าเนาะเพราะแค่คลิกปุ่มเดียวก็ลบไปเลยโอเคตอนนี้ปุ่มถังขยะเราก็เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นในส่วนของโชว์ก่อนนะผมเป็นโชว์แล้วก็เป็นลบแล้วกันเป็นโชว์ text to side แล้วกันก็เป็นเจ้าปุ่มของshow button นะผมก็เป็น dot mouse button มาบัตทอนถึงคลิกแล้วก็ทำการ connect กับฟังก์ชันดังนี้สังเกตด้วยว่าเขียนถูกหรือเปล่าถ้าเขียนผิดมันจะไม่ทำงานนะอย่างแรกก็คือประกาศถึงเสียงก่อนผมก็คือ if sound button then sound button play โอเคจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการโชว์ข้อความตรงนี้ไปยังเจ้าตัวป้ายของเรานั่นเองซึ่งเราก็ต้องใช้เจ้าตัวรีโมทเช็คอีเวนต์เนี่ยที่ผมทำการเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นรีโมทที่ใช้ในการส่งข้อความจากฝั่งของ client ให้กับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นั่นเองโอเคก็จะทำการยิงเจ้าตัวรีโมทไปผมก็คือไฟล์รีโมทเทคเป็นอะไรเทคอัปเดตก็ทำการเรียกเจ้าตัว text event ตรงนี้แล้วก็ทำการไฟล์ไปยังเซิร์ฟเวอร์นะผมโดยที่เราจะยิงอะไรไปก็คือยิงเจ้าตัวข้อความที่อยู่ใน text box นั่นเองก็คือ text box text แล้วก็ไปใส่ในนี้สิอะไรเนี่ยเอาใหม่โทษทีนะทุกคน text box text ก็คือทำการเรียกเจ้าตัว remote text event แล้วก็ทำการยิงข้อมูลก็คือเป็นข้อความที่อยู่ใน text box นั่นเองแล้วก็จะมาทำการรับค่าจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็คือเป็น text update from client ก็ประกาศถึงเจ้า text event ก็อย่างที่บอกนะผมถ้าเกิดเรายิงจาก client เซิร์ฟเวอร์ก็จะกลายเป็น on server event นั่นเองก็ทำการ connect กับฟังก์ชันก็เราต้องใส่ argument ตรงนี้เพื่อที่เป็นตัวแปรที่ทำในการรับข้อมูลจากฝั่งของ client ตรงนี้นั่นเองซึ่งตัวแปรที่เราจะใส่เนี่ยจะมีอยู่2 argument 1ก็คือ player แล้วก็เป็นในส่วนของtext แบบนี้นะผมก็คือทำไมเราต้องใส่2 argument ถ้าเกิดเราใส่ไปแค่ argument เดียวแบบแค่ text เนี่ยข้อมูลมันก็จะกลายเป็นชื่อของผู้เล่นแทนนะผมเพราะว่าไอสิ่งที่มันถูกยิงมาจาก client เนี่ยมันจะเป็น player แล้วก็ข้อมูลที่ถูกยิงมันเองซึ่งก็คือยิงไปให้กับ client เดี๋ยวตัวอย่างผมจะทำให้ดูถ้าเกิดเราใส่แค่ text แบบนี้และเราพิมพ์ text มาดูมันจะเป็น text ไหมมาเราจะมาทดสอบดูนะครับมาผมก็จะใส่ข้อความว่าไอ้ประหยัดมานะผมก็ทำการยิงไปนะปุ๊บเห็นไหมมันไม่ใช่คำว่าไอ้ประหยัดมันเป็นชื่อผมแทนเพราะว่าอย่างที่บอกไงในยิงจาก client มาเนี่ยสิ่งที่ยิงมามันจะมีอยู่2อย่างก็คือยิงไปให้ player คนไหนก็คือเป็น client คนนั้นนั่นเองจากนั้นก็จะเป็นข้อมูลเพราะฉะนั้นในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเมื่อเรารับข้อมูลเราต้องใส่2 argument ก็คือเป็น player แล้วก็ใส่ในส่วนของข้อมูลที่ถูกยิงมาโดยใส่ไปว่าplayer แบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะพิมพ์ได้แล้วว่าplayer and text มาดูกันอีกครั้งผมก็ยิงคำว่าประยุทธ์มานะครับอะไรเนี่ยก็ทำการยิงปุ๊บ
เห็นไหมจะบอกว่า Momolos ปลาหยุดเห็นไหมก็จะเป็น2 argument ก็คือเป็นผู้เล่นที่ทำการยิงรีโมทมาแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกยิงมานั่นเองประมาณนั้นแล้วก็อาจจะใส่เช็คได้ว่าขออนุญาตไปถึงทุกคนเส้น SEN DED ฮะแบบนี้โอเคเมื่อมันยิงข้อความจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง client ไปยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วเนี่ยแล้วก็ทำการเปลี่ยนข้อความที่รับมาเนี่ยไปยังเจ้าตัวtext label ของเรานั่นเองโดยเราก็จะทำอัปเดต text to text label ประมาณนี้ก็อัปเดตค่าโดยประกาศถึงเจ้าตัว text label นะครับผมก็เป็น text label text เท่ากับก็คือ text ที่ยิงมานั่นเองก็คือข้อมูลหรือข้อความที่ยิงมาจากฝั่งของ client ก็จะสรุปได้ว่าอัปเดต text label text ของ text label ให้กลายเป็น text ที่ถูกยิงมาจาก client นั่นเองก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอเช็คดูอีกทีมาเรามาดูกันว่าข้อความที่ยิงมันถูกต้องหรือเปล่าเราก็จะส่งคำว่าสวัสดีมาก็ได้สวัสดีผมยิงไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเทคตรงข้อความตัวนี้กลายเป็นคำว่าสวัสดีแทนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนคำเป็นอะไรก็ได้ปุ๊บนะมันก็จะยิงตามที่เราส่งมาเลยเห็นในเอาท์พุตมันก็จะแจ้งเตือนว่าผมนั้นได้ทำการส่งข้อความตัวนี้มาก็เอามาอัปเดตใส่เจ้าเทคลาเบลบนป้ายของเรานั่นเองโอเคเห็นไหมข้อความก็จะเปลี่ยนไปตลอดเลยในเมื่อเราเห็นไหมจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมีปุ่มในการลบข้อความนะผมเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีข้อความแสดงอยู่บนป้ายแล้วก็คือเราจะลบมันนั่นเองเราก็ประกาศถึงเจ้าตัวของ delete นะผมชิป delete text ก็เป็นเจ้าตัวของปุ่ม delete button ก็เป็น mouse button เนี่ยคลิกนะผมทำการconnect กับฟังก์ชันต่างนี้ก็จะเป็นการลบข้อความก็โครงสร้างเหมือนกับตรงนี้เลยก๊อปมาเลยก็ได้นะครับปึ๊บก็ใช้ซาวเหมือนกันก็แค่เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มก็คือกำหนดtext box dot text เท่ากับแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดเราใช้แบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะถ้าเกิดเราใช้แบบนี้แล้วก็เรายิงเหมือนเดิมไปเนี่ยมันก็ได้นะแต่มันจะไม่ค่อยถูกนิดนึงทุกคนสังเกตส่วนผมพิมพ์คำว่าhello ขึ้นไปปึ๊บว่าผมกดลบเนี่ยชึบมันก็ลบจริงๆแต่มันลบใน text box ตรงนี้ไปด้วยมันก็อาจจะดูแบบมันไม่ได้ป่ะทุกคนใช่ป่ะเนี่ยถ้าเราแบบต้องการลบเนี่ยเพราะว่าปุ่มเนี่ยจุดประสงค์คือลบข้อความในป้ายไม่ใช่ลบใน text box ตรงนี้ด้วยถ้ามันลบเนี่ยมันก็ต้องลบแค่ในป้ายใช่ป่ะกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการปรับปรุงนิดนึงไม่ได้เยอะอะไรมากโดยที่เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเป็น new เป็น new text อันนี้แล้วกันไม่ใช่เอาเป็น delete text แบบนี้ก็ได้เท่ากับแบบนี้เองก็คือสร้างตัวแปร delete text แล้วก็กำหนดให้มันเป็นสตริงแบบค่าว่างก็คือไม่มีข้อความในสตริงแล้วก็แค่มายิงตรงนี้แทนแบบนี้มันก็จะไม่ลบใน text box ของเราไปด้วยก็จะลบแค่บนป้ายนั่นเองมาเทสดูผมจะยิงเขาว่า150โชว์ปุ๊บเมื่อผมกด delete เนี่ยมันก็ต้อง delete เฉพาะป้ายไม่เกี่ยวกับ text box เห็นไหมใน text box ของเราก็ยังอยู่แล้วก็สามารถโชว์ไปใหม่ได้ text box จะถูกลบก็ต่อเมื่อปุ่ม trash button เท่านั้นประมาณนี้เลยโอเคก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมันยังเหลืออีกอย่างนะทุกคนเดี๋ยวขอลองเทสอะไรแป๊บนึงเราต้องกดซ่อน text ก่อนนะฮะมามันไม่น่าจะมีอะไรให้เพิ่มนะทุกคนปึ๊บเก็บก็จะไม่ใช้งานไม่ได้จนกว่าจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้อความว่าสวัสดีครับโชว์ปึ๊บก็เป็นคำว่าสวัสดีครับที่เราพิมพ์ไม่ต้องการละเปลี่ยนคำจะแบบอะไรก็ได้ปึ๊บ
เห็นไหมยิ่งเราพิมพ์ข้อความเยอะๆเนี่ยมันก็จะปรับลงตาม text scale ข้อความที่มันโชว์เนี่ยมันก็จะเล็กแบบนี้เลยนั่นเองโอเคแล้วก็เอ่ออีกอย่างถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากทำการซ่อน GUI ก็อาจจะทำการเพิ่มปุ่มเพื่อกดซ่อนก็ได้แต่อย่างนั้นมันก็อาจจะยุ่งยากขึ้นไปอีกนิดผมเลยมีวิธีก็คือว่าไอ้ทูลเราเนี่ยมันมีแค่พิมพ์ข้อมูลแล้วก็โชว์ใช่ปะล่ะมันเลยอีกอย่างก็คือเวลากด active tool กดใช้ทูลเนี่ยกดคลิกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็อาจจะเอาไอ้การกดคลิกใช้ทูลเนี่ยมาทำการซ่อน GUI ก็ได้โดยวิธีก็ง่ายมากถ้าทุกคนไปที่เจ้าตัวทูลของเราก่อนนะฮะแล้วก็ทำการเพิ่มเจ้าตัวของบูวาลูเราจะใช้ในการกำหนดสถานะนั่นเองโอเคผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น status ก็เอามาประกาศในเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะฮะในสคริปต์เป็นบูวาลูเป็น local status เท่ากับ script parent status ที่เราตั้งชื่อไว้ก็ขอเช็คก่อนแล้วกัน status not found ก็ return end ไปโอเคเราก็จะมาใช้ในการควบคุมในส่วนของต้องประกาศขึ้นมาใหม่นะทุกคนผมขอประกาศมาตรงนี้แล้วกันเป็น tool activeเป็น tool นะผม tool active ก็ connect กับฟังก์ชันก็คือ tool active ก็คืออะไรก็คือผมจะยกตัวอย่างนะเป็นผมจะปิดคำว่า active แล้วกันก็คือมันจะเป็นเมื่อเราเนี่ยถือ tool ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วทุกคนทำการคลิก tool มันก็จะทำการ active เห็นไหมนี่ผมทำการคลิกนะเนี่ยผมคลิกอยู่เห็นไหมมันก็จะเป็นการ active ก็เหมือนพวกอาวุธเวลาเราฟันดาบครับก็จะเป็นการคลิกหรือการ active นั่นเองก็คือเหมือนทุนการยิงปืนการฟันนั่นเองแต่ในกรณีนี้มีเป็นป้ายไงเป็นป้ายโชว์ข้อความหรือทุกคนจะเป็นป้ายคลิกแล้วไปทุบหัวคนนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ทำอย่างนั้นนะมันเป็นแค่ป้ายโชว์ข้อความเนาะแล้วก็เอาส่วนของทุน active เนี่ยไปใช้เป็นในการซ่อนหรือโชว์โชว์หรือซ่อนนั่นเองกรณีที่แบบมันอาจจะบังตาน่ารำคาญอะไรประมาณนี้ทุกคนก็มากำหนดเงื่อนไขอย่างนี้แต่ว่า if status ที่เราทำการสร้างมาตรงนี้นั่นเองถ้าเกิด status value เนี่ยมันเท่ากับ false then else ก็คือถ้าเกิด status มันเป็น false ก็คือยังไม่ถูกซ่อนเราก็จะทำการ hide GUI อันนี้ก็เป็น show GUI นะผมแล้วก็จะทำการยิงเจ้าตัวรีโมทในการซ่อนไปนั่นเองก็ไปก๊อปรีโมทมาได้เลยนะครับเป็นรีโมทตรงนี้ปุ๊บก็มาใส่ตรงนี้ก็คือยิง high event ไปนั่นเองเราต้องใส่ player ด้วยลืมไปเพราะเรายิงเรากำหนดเป็นไฟล์ client ต้องระบุ player ที่จะยิงด้วยแล้วก็ก๊อปของทวน equip ตัวนี้มาได้เลยผมเพราะว่ามันโครงสร้างเหมือนกันมันอยู่ในตัวผู้เล่นเหมือนกันผู้เล่นจะทำการ active tool ได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นต้องถือ tool ก่อนนะครับโอเคก็ประกาศแบบนี้เลยก็จะ get player จาก character นั่นเองต่อมาตัวนี้เป็นการซ่อนฉละต่อไปก็เป็นการโชว์ก็ copy เจ้าโชว์ event ตัวนี้มานะผมแล้วก็มาใส่ในส่วนของโชว์ตรงนี้ก็คือเมื่อมันเป็น false เนี่ยก็คือ GUI ยังไม่ถูกซ่อนแต่เมื่อเรากดไปปุ๊บ GUI ก็จะถูกซ่อนโดยการยิงรีโมทซ่อนไปพร้อมกับเปลี่ยนค่าของ status value ด้วยนะผมเป็นchange status เป็น status value เท่ากับtrue นะครับผมเพราะตอนแรกเป็น false พอกดปุ๊บก็กลายเป็นซ่อนโอเคแล้วเมื่อมันเป็น true แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกับตรงนี้แล้วก็คือมันถูกเปลี่ยนเป็น true เมื่อกดอีกทีมันก็จะกลายเป็นโชว์กลับมานั่นเองก็พร้อมกับเปลี่ยนกลับไปด้วยมาเทสกันดูว่ามันได้หรือเปล่าโอเคปึ๊บก็มาดูได้ที่ในworkspace แล้วก็ตัวผมใน tool จะสังเกตว่า value ตอนเนี้ยมันเป็น false อยู่คือยังไม่ได้กดพอผมกดคลิก1ครั้งปุ๊บเห็นไหมเจ้าตัว GUI ก็ถูกซ่อนไปแล้วพร้อมกับเปลี่ยน status value เป็น true ก็คือซ่อนอยู่กดอีกครั้งปุ๊บเป็น false ก็โชว์กรณีที่ทุกคนอาจจะแบบเขียนข้อความไปแล้วว่าแบบเขียนข้อความไปปุ๊บอะไรเขียนข้อความปุ๊บเนี่ยผมโชว์ไปปุ๊บผมก็อยากให้ข้อความอันนี้มันโชว์อยู่ตลอดแล้วก็ไม่อยากให้เจ้าตัว GUI เนี่ยมันมาเกะกะหน้าตาผมอาจจะกดคลิก1ครั้งซ่อนเห็นไหมแล้วก็ไม่ต้องเกะกะเจ้าทุน
เจ้าตัว GUI อีกละก็คือมันถูกซ่อนไปแล้วเนี่ยแล้วก็โล่งเลยหน้าจอเราก็จะโล่งอยากเปลี่ยนคำก็คลิกอีกครั้งแล้วก็มาแก้คำเขียนปุ๊บก็ซ่อนอีกครั้งปุ๊บประมาณนี้ก็คือเป็นการซ่อน GUI นั่นเองกรณีที่มันตัวผู้เล่นไม่อยากให้มันขึ้นมาลกหูลกตานั่นเองโอเคแต่มันน่าจะมีบั๊กอย่างหนึ่งนะกรณีที่ผมแบบกดซ่อนใช่ปะซ่อนปุ๊บแล้วผมเก็บทูนะเก็บปุ๊บเห็นไหมวาลูมันจะไม่เปลี่ยนตามเพราะผมเก็บไปแล้วเมื่อผมเอาขึ้นมาอีกครั้งปุ๊บมันก็จะโชว์แล้วถ้าเกิดผมจะกดซ่อนเนี่ยมันต้องกด2ครั้งสังเกตนะนี่ผมคลิกครั้งที่1ปุ๊บเห็นไหมวาลูเป็นอันนี้ก็คือยังไม่ซ่อนเพราะมันต้องกดอีกครั้งปุ๊บก็คือวิธีการแก้เนี่ยไม่ให้มันกดแบบ2ครั้งก็คือเราต้องมีการเปลี่ยนค่าด้วยเมื่อผู้เล่นนั้นทำการเก็บทูนโดยเปลี่ยนค่าให้มันเป็น for ตรงเนี้ยกรณีที่ผู้เล่นทำการ unequip ด้วยก็อาจจะไปเพิ่มตรงนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ไปดูว่ามันได้หรือเปล่านะผมจะทำการซ่อนทูนแล้วก็เก็บปุ๊บแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็คลิกอีกครั้งมันต้องเป็นซ่อนเลยนะมันไม่ต้องจำเป็นต้องคลิก2ครั้งเรียบร้อยโอเคก็ถือว่าเรียบร้อยนะทุกคนในการทำเจ้าตัวป้ายข้อความที่เราสามารถถือแล้วก็กดซ่อนได้แล้วก็เขียนข้อความลบข้อความได้จะลบข้อความแล้วก็เปลี่ยนเป็นhomolos mod โชว์ไปเห็นไหมก็จะขึ้นชื่อของเราตามข้อความที่เราพิมพ์ไปก็ลบข้อความได้ก็ลบข้อความในป้ายได้เหมือนกันก็บอกว่ามันเป็นวิธีการทำป้ายที่ง่ายๆมากเลยทุกคนหวังว่าทุกคนดูจบก็ทำกันเป็นทุกคนแน่นอนเลยผมเชื่อเลยซ่อนแบบนี้โอเคอีกอย่างนะที่เราสามารถเปลี่ยนได้ผมขออนุญาตไปลบเจ้าพวกอันนี้ก่อนนะเชิบโอเคทุกคนอาจจะไปเพิ่มพวกรูปภาพของโทนทุกคนก็ได้ก็คือผมจะทำการเปลี่ยนรูปภาพของป้ายของผมนะผมก็คือถ้าเกิดเราไม่มีรูปภาพเนี่ยป้ายทูนของเรามันจะเป็นชื่อทูนนะผมทุกคนก็อาจจะไปหารูปหรืออัปโหลดรูปมาแล้วก็เอาไปใส่ในtexture ID ของทูนนะผมก็คือผมมีรูปป้ายที่ทำการอัปโหลดมาไว้ใน Roblox นะผมก็จะสังเกตได้ว่ามันไม่เปลี่ยนให้ผมปะป้ายผมถูกลบ มันถูกลบไปแล้วทุกคนโอเคทุกคนได้แล้วเห็นไหมผมก็ทำการเปลี่ยนรูปภาพของทูนผมให้เป็นรูปป้ายมันก็จะเป็นรูปป้ายแบบนี้สวยงามขึ้นมาเลยก็จะดูได้ว่าทูนตัวเนี้ยมันคืออะไรก็คือป้ายนั่นเองโอเคทุกคนก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับวิธีการทำป้ายที่เรานั้นสามารถถือแล้วก็เขียนข้อความเพื่อแสดงบนป้ายที่เราถือได้นั่นเองแล้วก็สามารถลบข้อความที่อยู่ใน text box หรือลบข้อความที่อยู่บนป้ายได้นั่นเองซึ่งก็ต้องขอบอกว่าเป็นวิธีการทำป้ายที่ง่ายมากๆเลยแค่ทุกคนเข้าใจการทำงานของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ client แล้วก็อะไรอีกนิดหน่อยเองก็หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้จบก็จะทำป้ายขึ้นมาเองได้นะครับผมโอเคครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีป้ายเฟี้ยวๆแบบนี้ทุกคนนะครับผมโอเคก็รอดูคลิปหน้าว่าผมจะมาสอนทำอะไรหรือทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็ทำการรีเควสกันมาได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้การทำป้ายก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย